สวัสดีครับพี่ป๋อมารับตะเกียงครับครับเยี่ยมเลยครับรวดเร็วครับแสงนิ่งนะครับตัวนี้214ครับครับผมวันนี้แกมารับตะเกียงกับ3ตัวครับ500แรง2ตัว350แรง1ตัวเป็นไอด้าครับ350ครับผมอันนี้เป็น214แล้วก็มีเปโตรแม็ก829 500ครับผมมาใช้บริการพี่นี่ไม่ผิดหวังนะรวดเร็วพี่ขอบคุณครับที่ติดตาม10 คลิปปีไม่เคยจุดนะพี่ดีใจครับพี่ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ